ที่ริเวอร์จะมาริเวอร์มาเป็น9ครับครับผมโอ้โหฮิต2เอาตรงริเวอร์โกงความตายครับผมคราวนี้ไปแฮนด์ต่อไปครับเรามีเอซควีนออฟสูตรอยู่ที่อันเดอร์เดอร์กันครับโอเปนไปที่ 24,000ครับผมมิดเดิลโพซิชันคอครับที่เหลือโฟไปหมดมิดเดิลโพซิชันเนี่ยในความรู้สึกผมนะแล้วก็ดูจากการแต่งตัวดูจากของที่เขาใช้คือเขาใช้แบบหลุยแล้วเสื้อเขาจะเป็นแบบยี่ห้อของเดรกครับที่มันเป็นรูปนกฮูกก็คือเป็นอย่างนั้นหมดเลยแล้วก็เขาพูดประมาณว่าปกติเขาเล่น High Stake Cash Game นะครับแบบพวก10 20 20 40อะไรเงี้ยก็ดูแบบเล่นเก่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าอายุน่าจะน้อยแบบผมว่าไม่น่าจะเกิน25-26ประมาณนี้นะครับคราวนี้มาดูฟลัปกันครับฟลัปมาเป็น10 King Rainbow ครับก็ยังถือว่าเป็นฟลัปที่เราค่อนข้างจะโอเคครับเราซีเบ็ดต่อไปได้ครับเราเบ็ด 20,000 ครับผมเขาคอมาครับพอเขาคอมาเนี่ยในเรนจ์ของเขานะครับก็จะมีพวกคู่ต่ำๆได้แบบอาจจะคอมาด้วยคู่8คู่9อะไรพวกนี้ก่อนได้นะครับแล้วก็10เนี่ยก็ผมว่ามีค่อนข้างเยอะเลยที่เขาจะคอมานะครับแล้วก็ King แน่นอนครับ Queen Jack อะไรพวกนี้ก็น่าจะยังอยู่ครับผมคราวนี้เทิร์นมาเป็นแจ็คไดมอนด์ครับคือแจ็คเนี่ยผมก็ยังคิดว่ามันเป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะอันตรายอยู่เพราะผมคิดว่าเขายังมีพวก10แจ็คอะไรพวกนี้ได้นะครับผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราน่าจะพอร์ตคอนโทรลไปก่อนนะตรงนี้ก็เลยเช็คครับคราวนี้เขาเช็คแบ็คครับผมริเวอร์มาเป็นคิงหัวใจครับโอ้โหก็ไปต่อไม่ได้ครับคราวนี้ก็ต้องเช็คอีกครับคราวนี้เขาเช็คแบ็คเราพร้อมกับพูดว่าบอร์ดก็คือว่าเขาเล่นที่มันมีอยู่บนบอร์ดนะครับน่าจะมีแบบคู่9คู่8อะไรอย่างนี้แหละครับผมก็โชว์เอซควีนไปคราวนี้แฮนด์นี้เนี่ยผมไม่แน่ใจเลยครับว่าผมเนี่ยเล่นไปแล้วมันเล่นถูกหรือเปล่านะครับคราวนี้ก็เลยต้องลองเปิด GTO Wizard ดูครับโอเคครับคราวนี้เราเข้ามาดูที่ GTO Wizard ครับก็มาเริ่มตั้งแต่ Pre-Flop ก่อนเลยแต่จริงๆที่เราอยากรู้คือตรงเทิร์นครับนี่ก็คือ range ของ UTG นะครับเรามี Ace Queen Off ก็ Open 100% นะครับไม่มี All In แล้วก็ไม่มี Fold คราวนี้เรามาดูที่ Middle Position Call บ้างว่าเขาคอเราด้วยอะไรนะครับส่วนมากที่เขาจะคอก็จะเป็นคู่6คู่7คู่8คู่9นะครับถ้าเกิดเป็นคู่10เนี่ยจะเป็น Mix Strategy ก็คือว่าจะมีทั้งแบบ Raise มีทั้งคอแล้วมีทั้ง all in แล้วก็จะเป็นแจ็ค10 Queen 10 King 10ก็จะเป็น Mix Strategy นะครับมี 3 bet แล้วก็คอ Ace 10 Suit Ace Jack Suit King Jack Suit Ace Queen Suit คราวนี้มาดูที่ flop ครับ King 10 10ตรงนี้เนี่ยจะเป็น overall strategy นะครับเป็นกลยุทธ์โดยรวมก็จะเห็นว่าเราเนี่ยเช็ค 30% แล้วก็ที่เหลือจะเป็นเบ็ดเฉลี่ยกันแต่ละไซส์ไปคราวนี้ Ace Queen Off ของเราก็จะเห็นว่ามีเช็คอยู่ 21% ครับถ้าเบ็ดเนี่ยเขาจะชอบที่ไซส์ 2.2 อยู่ที่ประมาณ 36% ซึ่งเราเบ็ดไปเกือบ2 Big Blind นะครับก็พอใช้ได้ครับอยู่ระหว่าง2อันนี้คราวนี้เขาคอคราวนี้พอมาดูของเขานะครับก็จะเห็นว่ามี Ace 10 ซูทกับ19 ซูทที่จะให้เลสส่วนที่เหลือเนี่ยกลยุทธ์โดยรวมของเขาเนี่ยจะเป็นคอส่วนมากนะครับก็จะเห็นว่าคออยู่ที่ 70% แล้วเขาก็คอมาครับซึ่งจะเห็นว่ามันมี10อยู่ในนั้นเยอะเห็นไหมครับ Queen 10 Jack 10 King 10แล้วก็พวก King อะไรพวกนี้ทุกอย่างก็จะเป็นคอหมดเลยครับส่วนมากเทิร์นมาเป็น Jack Diamond ตรงนี้แหละครับที่เราอยากรู้ครับผมว่า Ace Queen ของเราเนี่ยตรงเทิร์นทำยังไงนะครับก็จะเห็นว่าเช็ค 54% นะครับซึ่งเราก็เช็คไปแล้วก็จะให้เบ็ดเป็นไซส์ 2.2 นะครับถ้าเกิดว่าจะเบ็ดหรือไม่ก็ 9.2 แต่ถ้ามาดูที่กลยุทธ์โดยรวมก็จะเห็นว่าเราเนี่ยเช็คตรงแจ็คเทิร์นเนี่ยแหละครับอยู่ที่ 78% ก็จะเห็นว่าเช็คหมดเลยนะครับคู่เอสแจ็ค10คู่แจ็คเห็นไหมครับซึ่งเราก็เช็คไปครับแล้วเขาก็เช็คแบ็กกลับมาซึ่งตรงเทิร์นเนี่ยถ้ามี10ส่วนมากก็ควรจะเบ็ดครับแล้วก็ King Jack ก็ควรจะเบ็ดเหมือนกันแต่คราวนี้พอเขาเช็คกลับมาเนี่ยก็จะทำให้เขาไม่ค่อยมี10อยู่ในเรนจ์แล้วนะครับคราวนี้พอมาถึง River ครับเป็น King ผมคิดว่า River เนี่ยนังไงก็น่าจะต้องเช็คอยู่แล้วแหละก็เช็ค 97% นะครับซึ่งเราก็เช็คไปแล้วเขาก็เช็คแบ็กกลับมาคราวนี้เรามาดูว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเขามีแฮนด์ที่เป็น value เขาจะต้องเบ็ดด้วยอะไรบ้างนะครับก็คือเขาจะต้องเบ็ดด้วย10ก็คือเบ็ดด้วย full house หมดเลยนะครับ full house ต้องเบ็ดอยู่แล้วคราวนี้ถ้าเกิดว่าจะต้อง bluff ก็จะ bluff ด้วยคู่8คู่7คู่6พวกนี้นะครับถ้าเกิดว่ามาด้วย
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นคู่9เขาจะให้เช็คนะครับส่วนอย่างอื่นที่ไม่ใช่ full house ก็จะเป็นเช็คหมดเลยครับโอเคประมาณนี้ครับกลับไปที่แฮนด์กันไปกันต่ออีกแฮนด์ครับเราอยู่ที่ early position ครับ open ไปที่ 24,000 ครับผมมี big blind กำลังผิวเลยครับเป็นคนเอเชียอายุประมาณแบบ30ต้นๆนะครับเขาคอมาครับ flop มาเป็น queen 7 8 2 คลับ 1 หัวใจครับไม่มีสเปซเลยสักใบหนึ่งครับเขาเช็คมาแต่ว่าผมคิดว่าเขาน่าจะคอที่ Big Blind ค่อนข้างจะเลนส์กว้างนะครับผมก็เลยคิดว่า C bet ตรงนี้น่าจะไม่ต้องเบ็ดแพงถ้าเกิดเขาไม่มีอะไรเขาน่าจะโฟนะครับเบ็ดไป 16,000 ครับผมแล้วเขาก็โฟให้ครับไปกันต่อครับเราอยู่ที่ Under the Gun ครับ Open ไปที่ 24,000 ครับผมมี Queen Jack Diamond ครับ Button คอมาแล้วก็ Big Blind คอมานะครับเป็นคุณลุงซอฟมาเป็น Kingแจ็ค9 2 Diamond ครับ Big Blind เช็คตรงนี้เนี่ยเรามีสเตต Flush Draw นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วไพ่ที่เรามีอยู่ตอนนี้มีแค่ Middle Pair แล้วผมก็คิดว่า Range ของอีก2คนก็สามารถฮิตบอร์ดนี้ได้แบบค่อนข้างเยอะนะครับอาจจะมีแบบพวก2คู่อาจจะมีสเตตอะไรตรงนี้ได้เยอะมากแต่ว่าผมคิดว่าเฮ้ยอยากจะบิวขนาดพอร์ตให้มันใหญ่ขึ้นไปหน่อยนะครับก็เลยเบ็ดไปเบาๆครับ 25,000 ครับผม Button Call ครับคราวนี้คุณลุงที่อยู่ Big Buy ครับผมแทบจะ snap all in มาเลยครับ 302,000 ครับผมแล้วก็คือถ้าผมคอไปก็คือหมดผมก็แทงเลยคราวนี้ยาวเลยผมเฮ้ยแม่งคือจริงๆผมคิดว่าลุงเขากูเบ็ดคือเขาเบ็ดมาเยอะมากนะครับแล้วผมไม่อยากแกมโบ้ไงผมไม่อยากพนันตรงนี้นะครับก็เสียดายครับที่ไม่เช็คตรงซอฟแล้วก็ตัดสินใจที่จะโฟทิ้งไปครับแล้วบัตเทิลก็โฟครับผมไปกันต่อที่ปลาย 15,000 ครับผมแฮนด์นี้เรามีเอส8ครับครับทุกๆคนโฟมาเราอยู่ที่บัตเทิลครับโอเปนไปที่ 33,000 ครับผม small 4 big buy ครับก็คือคนที่ผมบอกที่เป็นแบบวัยรุ่นที่แบบใส่เสื้อนกฮูกนะครับเขาตีเบสกลับมาที่ 115,000 ครับคราวนี้เนี่ยผมก็คิดว่าเขาอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่บลัฟก็ได้อาจจะเป็นแบบพวกเอสแร็กเอสซูดแล้วถ้าผมแจมไปเนี่ยเขาอาจจะมีโอกาสโฟให้นะครับผมก็คิดอยู่นะผมยึกยักว่าแบบเฮ้ยเราจะแจมหรือไม่แจมดีแล้วสุดท้ายผมก็ตัดสินใจที่จะยอมแพ้ครับโฟให้เขาไปก่อนครับผมพอหลังจากโต๊ะนี้เสร็จย้ายไปอีกโต๊ะนึงครับก็ไปนั่งด้วยกันอีกคนนี้นั่งอยู่ใกล้ๆกันเขาก็เลยถามผมว่าเฮ้ยผมมีอะไรผมบอกผมบอกได้แต่ว่ายูบอกไอหรือเปล่าเขาบอกดิผมบอกผมมีซูดิตเอเขาบอกอุ้ยโนกูดเขามีคู่9ถ้าผมแจมไปเขา snap call เลยก็รอดไปครับแฮนด์นี้แฮนด์ต่อไปครับเรามีคู่คิงอยู่ที่บัตเทิลครับทุกคนโฟนมาหมดครับผมเราโอเปนไปที่ 35,000 ครับ small 4 big buy call ครับผมซอฟมาเป็น8,842 ครับครับเขาเช็คมาตรงนี้ก็ถือว่าเป็นบอร์ดที่ยังเซฟสำหรับเราครับ value bet ครับ 20,000 ครับผมเขาคอมาครับเทิร์นมาเป็น ace space ครับผมมันต้องมาเขาเช็คครับผมจริงๆ ace เนี่ยมันเป็น range ของผมแต่ว่าผมเช็คตรงนี้ก็ไม่ได้แย่มันอาจจะเหมือนกับว่าผมเช็ค trap ด้วย ace ก็ได้ก็เลยตัดสินใจที่จะเช็คไปก่อนครับ river มาเป็น queen หัวใจครับเขาก็ยังเช็คอีกครับคราวนี้ผมคิดว่าต้อง value bet แล้วล่ะผมก็เบ็ดไปเบาๆครับ 30,000 เขา snap 4 ครับผมไปกันต่อครับแฮนด์นี้เรามี ace king อยู่ที่ button อีกแล้วครับ open ไปที่ 35,000 เหมือนเดิมครับ small buy เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าคนนี้ครับเขาชื่อ Rayo เขาเนี่ยเป็นคนเยอรมนีครับเขาจะมี card protector อยู่ข้างบนไพ่เขานะครับเขียนว่า Bayern Munich เป็นคนเยอรมันครับแล้วก็คนนี้เนี่ยเขาจะมีคาแรคเตอร์ชัดเจนมากคือเขาจะใส่หมวกสีชมพูเห็นมาแต่ไกลเลยแล้วก็จะมีหนวดเหมือนกับคุณเล็กคาราบาวครับวงคาราบาวเล็กคาราบาวครับจะแบบหนวดม้วนขึ้นไปเท่ครับผมชอบแล้วก็แบบอารมณ์ดีเล่นสนุกสนานนะครับแล้วก็ผมเคยเห็นคนนี้แล้วตอนที่เขาเล่น WSOP เนี่ยผมเห็นในทีวีบ่อยพอเจอเขาอีกทีนึงเนี่ยคือแบบน่าคุ้นมากเลยทันทีนะครับคาแรคเตอร์ชัดมากคราวนี้ครับเขาตุยเบ็ดผมครับผมตุยเบ็ดมาที่ 123,000 นะครับแล้ว Big Buy ก็โฟคราวนี้ผมรู้อยู่แล้วแหละว่าเดี๋ยวผมต้องออินนะครับก็แทงแป๊บหนึ่งแล้วก็ออินครับเขา snap call ครับโชว์ Ace Jack off สูตรมาครับผมฟลอปมาเป็น Ace 2-5 ครับเราต้องหลบกระสุนครับผมมีอยู่3เอาครับเทิร์นมาเป็น8ครับแจ็คอย่ามาที่ริเวอร์นะริเวอร์มาเป็น10ครับผมเราก็ดับเบิลอัพมาแพนนี้ไปกันต่อครับเรามีคู่10ครับผมตอนนี้เนี่ยเล่นเป็น6 handed นะครับมีอยู่6คน early position open มาที่ 45,000 ครับเราอยู่ที่ button ครับ early position เนี่ยเป็นคุณลุงเหมือนกันครับคือทัวร์นี้จะมีคนมีอายุเยอะเพราะว่าเขามีรันรายการซีเนียร์อยู่ใน
ช่วงระหว่างวันนี้ด้วยนะครับก็เลยคนมีอายุก็จะมาเล่นเยอะหน่อยครับผมตัดสินใจที่จะคอเฉยๆครับที่บัตเทิลแล้ว small buy ครับ Rayo ครับคอมาด้วยแล้วก็ big buy คอครับผมฟลับมาเป็น2282หัวใจครับเรามีหัวใจใบหนึ่งครับเช็คมาถึงเราตรงนี้เรา value bet อยู่แล้วครับ 60,000 ครับผม Rayo ที่ small buy คอมาครับเทิร์นมาเป็น9หัวใจครับเขาเช็คอีกตรงนี้ผมก็ยังคิดว่าเฮ้ยมันเซฟอยู่อ่ะเรามีหัวใจด้วยใบหนึ่งนะครับก็เลยเบ็ดอัดไปเลยครับ 150,000 ครับคราวนี้ครับเขาอ่ะเช็คไพ่เขาแป๊บหนึ่งแล้วเขาก็คอมาคราวนี้ตอนที่เขาเช็คไพ่เขาเนี่ยผมคิดว่าเขาเช็คว่าเขามีหัวใจหรือเปล่านะครับแล้วก็ผมคิดว่าเรนจ์ไพ่ของเขาอ่ะมันจะเป็นแบบคู่6คู่7ประมาณเนี้ยค่อนข้างมั่นใจอ่ะว่าเขาน่าจะมีไพ่ประมาณนี้นะครับคราวนี้ริเวอร์มาเป็น8สเปซครับเขาเช็คอีกคราวนี้ผมก็อยากที่จะ value bet มากเลยแต่ว่าผมก็คิดว่าเฮ้ยหรือว่าเขาอาจจะมี8ได้วะแบบว่าเขาเล่นมาแบบว่า8 9 8 7อะไรประมาณเนี้ยก็เลยแบบแหย่งนิดนึงครับตัดสินใจที่จะเช็คแบ็คครับแล้วเขาก็โชว์คู่7มาคือแฮนด์เนี้ยเสียดายที่ไม่ได้ value bet แฮนด์ต่อไปครับเรามี King Queen Offsuit อยู่ที่ Under the Gun ครับ Open ไปที่ 40,000 ครับคุณลุงครับคุณลุงอีกแล้วครับอยู่ที่ Small Buy ครับผม All In มาที่ 135,000 นะครับตรงนี้เราโฟไม่ได้ครับเพิ่มอีกนิดเดียวครับคอไปครับเขาโชว์ Ace 10 Offsuit มาครับฟลอปมาเป็น98 Ace 65 นะครับแล้วก็ Double Up คุณลุงไปครับแฮนด์นี้คราวนี้ขยับไปที่บลาย 15,000 25,000 ครับผมสแต็กเราก็ลดลงมาเยอะเหมือนกันครับตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ 500,000 กว่าครับผม Early Position ครับ Open มาที่ 50,000 ครับ Early Position ชื่อว่าคุณชอนแดเนียลครับผมชอนเนี่ยเขาเป็นแชมป์รายการ777นะครับซึ่งปีนี้ผมก็เล่นครับผมก็เป็น Bracelet Winner นะครับเล่นเก่งสุดแล้วอ่ะน่าจะเก่งสุดในทัวร์นี้แล้วนะครับผมมี5กับ7หัวใจครับอยู่ที่ Big Blind ตัดสินใจที่จะคอไปครับฟลอปมาเป็นแจ็ค4 6 2ไดมอนด์แจ็คเป็นคลับนะครับไม่มีหัวใจครับผมเช็คไปเขาเบ็ดมาที่ 35,000 ครับคือต้องบอกว่าเขาอะเบ็ดถี่มากคือเขาโอเพ่นถี่แล้วเขาก็เบ็ดถี่นะครับคือฟรีเควนซีการเบ็ดของเขาเนี่ยมันสูงผมคิดว่าแฮนด์นี้จริงๆเนี่ยเราควรจะแค่คอยเฉยแต่ว่าผมคิดว่าถ้าผมเช็คเรสไปเนี่ยมันมีโอกาสที่เขาจะโฟให้มากพอสมควรครับก็เลยตัดสินใจที่จะเช็คเรสไปครับ110,000เขาคิดไม่นานครับคอมาครับโอ้โหคราวนี้พอเขาคอมาผมก็ภาวนาให้เทิร์นมาเป็น3หรือไม่ก็8ที่ไม่ใช่ไดมอนด์นะครับคราวนี้ดีลเลอร์ก็จัด3คลับมาให้ตรงเทิร์นเนี่ยผมคราวนี้3คลับเนี่ยมันดีมากๆสำหรับเรานะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมเช็คเรสเขาตรงฟลับด้วยแบบเอส5ไดมอนด์คิง5ไดมอนด์อะไรพวกนี้เนี่ยแล้วผมจะต้องแจมตรงเทิร์นตรงนี้เพราะว่ามันเพิ่ม equity ให้แฮนด์ของผมนะครับหรือแม้กระทั่งแบบเอส7ไดมอนด์อะไรตรงเนี้ยผมก็น่าจะแจมตรงนี้เหมือนกันนะครับผมก็เลยตัดสินใจที่จะ all in ไปเลยครับ 400,000 ครับผมเขา snap call ครับแล้วโชว์แจ็คกับ10 offsuit มาครับ drawing dead ครับผม river มาเป็น queen หัวใจครับไปกันต่อครับเรามี ace king อยู่ที่ early position open ไปที่ 50,000 ครับมี big blind ครับ rayo call มาครับผม flop มาเป็น4 8 3 2 space ครับเขาเช็คครับคราวนี้เนี่ยผมคิดว่าบอร์ดนี้ถ้าผมเบ็ดไปเนี่ยมันเข้าเรนจ์ของเขาอ่ะมันมีสิทธิ์ที่จะโดนเช็คเรสสูงนะครับผมก็เลยตัดสินใจที่จะเช็คแบ็คครับผมเทิร์นมาเป็น9หัวใจครับเขาเบ็ดมาเลยครับ 90,000 ซึ่งผมคิดว่าเฮ้ยราคามันสูงมากเลยอ่ะเบ็ดแน่นมากเลยก็รู้สึกว่าเขาน่าจะมี draw แบบอาจจะเป็นแจ็ค10หรือว่า flush draw อะไรประมาณนี้ครับผมก็เลยตัดสินใจที่จะคอไปก่อนแล้ว river มาเป็น3หัวใจครับซึ่งเป็นไพ่ที่ดีสำหรับเรามากๆครับผมเขาแทงแป๊บหนึ่งเราก็ตัดสินใจที่จะเช็คมาผมก็เช็คแบ็คครับมีเอสไฮโชว์ดาวครับผมเขาโชว์5กับ7 space มาครับแล้วพอเขาเห็นไพ่ผมเนี่ยเขาบอกว่าโหแม่งถ้ายูเบตตรงฟลับนะไอชนะแล้วเพราะว่าเขาจะเช็คเรสตรงฟลับแทนนี้ก็เลยดีไปครับที่เราเช็คตรงฟลับครับผมไปกันต่อที่บลาย 15,000 30,000 ครับชอนอยู่ที่อันเดอร์เดอร์การโอเพ่นมาที่ 60,000 ครับเรามีเอสแจ็คสเปซอยู่ที่ small buy ตัดสินใจที่จะคอไปครับ big buy 4ครับผมฟลอปมาเป็นเอส352ไดมอนด์ครับเราเช็คครับผมเขาเบ็ดมา 50,000 ครับตรงนี้เนี่ยเราไม่ไปไหนอยู่แล้วครับคอครับผมทืนมาเป็น6ครับเป็น black door flush draw เข้าเราเช็คอีกครับคราวนี้เขาเบ็ดมาอีกครับ160,000คือตรงนี้เนี่ยมันเป็นไพ่ที่เขาเบ็ดได้เยอะมากเลยเพราะว่ามันมี draw เข้ามานะครับแล้วก็แฮนด์ก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีแฮนด์ที่เขาเบ็ดประมาณอย่างเงี้ยแล้วผมก็ยอมให้ตรงเทิร์นนะครับแต่ว่าแฮนด์นี้เราไม่ยอมอยู่แล้วครับคอไปครับตรงเทิร์นเนี่ยผมคิดแล้วว่าถ้า river เนี่ยมันมาเป็น pair on board เนี่ย
ผมจะเช็คคอทุกอย่างนะครับคือถ้า draw มันไม่เข้าเนี่ยเขาเบ็ดเท่าไหร่ผมก็จะคอนะครับ river มาเป็น king diamond ครับผมเช็คครับเขาแทงแป๊บหนึ่งคืออยากเบ็ดอะแหละสุดท้ายเขาก็บอกว่าโอเค I give up you win แล้วผมก็โชว์ไพ่ผมไปเขาก็โฟครับผมเขาโฟเสร็จเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าขับมาตรง river เนี่ยจะดีกว่านี้เยอะก็คือเขามีขับดอตรงเทิร์นนะครับคราวนี้บรายขยับไปเป็น 20,000-40,000 นะครับเพื่อนๆเชื่อไหมว่าตั้งแต่เลเวล 15,000-30,000 จนมาถึง 20,000-40,000 นะมีผู้เล่นเหลืออยู่11คนครับมีอยู่แฮนด์หนึ่งคือตั้งแต่ก่อนเลเวล30,000 เนี่ยตั้งแต่ตอนเริ่มเลยครับมีฟลัปมันเป็น King 10 แล้วมีคุณลุงคนหนึ่งมี Queen Jack และอีกคนหนึ่งมี Ace King แล้วคนที่มี Queen Jack River Ace แล้ว Double Up Hand นั้นหลังจากตรงนั้นนะครับไม่มีคนบัสอีกเลยครับ2ชั่วโมงเต็มครับผมคราวนี้อีกโต๊ะหนึ่งก็ไม่มีใครบัสเลี้ยงชิปนะครับมันจะมีคนชิปน้อยอยู่ประมาณ10 Big Buy ถึง13 Big Buy มีอยู่ประมาณ 3-4 คนไม่มีใครบัสเลยครับก็อยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆผมมีอยู่ประมาณ 1.3 ล้านผมโฟลงมาเรื่อยๆรอไม่มีใครบัสสักทีนะครับจนมาถึง Final Table แล้วก็ปลายขยับไปเป็น 25,000-50,000 ตอนนี้เนี่ยมีผู้เล่นเหลืออยู่10คน Final เป็น10คนนะครับหลังจากเบรกกลับมาแฮนด์แรกเลยครับผมอยู่ที่ Big Blind ครับผมให้แจ็คโอเพ่นมาที่ 125,000 ไฮแจ็คเป็นคุณลุงเหมือนกันครับบนโต๊ะมีลุงอยู่ประมาณ 2-3 คนเนี่ยผมเราอยู่ที่ Big Blind มีคู่ควีนครับกลับมาจากเบรกแฮนด์แรกมีคู่ควีนเลยเราก็ออินครับผมแล้วเขาแทงคราวนี้พอเขาคิดเนี่ยผมก็รู้แล้วแหละว่าไพ่ผมนำชัวร์นะครับแต่ว่าใจหนึ่งผมก็คิดว่าโฟก็ไม่เป็นไรไม่ได้มีปัญหาอะไรถ้าเขาจะโฟนะครับแต่ว่าในที่สุดเขาตัดสินใจที่จะคอมาหาครับแล้วโชว์เอส4ไดมอนด์ผมแบบเฮ้ยลุงคอมาทำไมเนี่ยคราวนี้ฟลอปมาครับควีน4-5ครับควีนมาตรงหน้าต่างเลยครับใบแรกเลยครับคราวนี้เทิร์นมาเป็น2ครับยังจะเอามาเพิ่มให้เขาอีกริเวอร์มาเป็น8ครับผมคราวนี้เราดับเบิลอัพครับ